นี่ครับ FC ครับเจ้ากิ้งก่าภูเขานะครับนี่ครับป่าอุดมสมบูรณ์มากครับผมนี่ครับมีกิ้งก่าด้วยนะครับดูครับดูสีคอมันครับมันก็ไม่ได้ตกใจผมมากนะครับนี่ครับหางครับนี่ครับตัวมันครับสวยงามมากนะผมครับวันนี้ก็สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพาไปเก็บกับดักที่เรามาใส่ไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเนี่ยครับนี่จะเป็นทางของมันเดินนะครับเป็นทางของเก้งกับกวางพวกสัตว์ป่าเดินครับทางนี้ก็มีผมเดินด้วยครับเนี่ยครับสังเกตดูใบไม้นะครับมันจะเตี้ยนๆหน่อยครับเนี่ยครับเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูนะครับผมครับก็สวัสดี FC บ่าวเราใต้ทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะพาไปดูกับดักเก้งกวางหมูป่านะครับที่ผมมาใส่ไว้นะครับเนี่ยนี่จะเป็นทางที่มันเดินเลยนะครับเนี่ยทางของมันนะครับเนี่ยครับมันเป็นขอนไม้พาดไปเงี้ยมันก็จะเหยียบลงมาตรงนี้ครับเนี่ยนี่กับดักของเรานะครับคันแล้วที่ผมดักไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลามันเหยียบมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับกับดักของเราอยู่นี่นะครับเวลาหลักการเวลาใส่นะครับก็คือว่าเนี่ยมีขอนไม้อย่างนี้นะผมก็ใส่บ่วงไว้อย่างเงี้ยตรงขอนไม้ตรงนี้นะครับผมเนี่ยคันของเราก็ประมาณนี้ครับอันนี้ผมใส่มาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งครับไม่โดนนะผมจะเก็บออกแล้วนะผมน่าจะไม่มีตัวครับแถวนี้ครับน่าจะไม่เดินนะครับนี่เป็นทางที่มันเดินประจำเลยครับแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าแรงครับน่าจะลงไปหาฝั่งที่มีน้ำกินแล้วนะครับเนี่ยกับดักของเราเดี๋ยวจะสาธิตเหยียบให้ดูนะครับเวลาสัตว์มันเข้ามาเหยียบนะพวกหมูป่าพวกเก้งพวกฟานครับเข้ามาเหยียบมันจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับเดินเข้ามานะปุ๊บเหยียบนี่ครับเรียบร้อยครับติดขานะครับนี่ครับถ้าเป็นสัตว์เข้ามาเหยียบก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับติดขานี่ครับหลักของเรานู่นนะครับห้อยตรงเต็งนะครับนี่ครับติดขานะครับอันนี้ครับนี่คันที่หนึ่งนะครับคันแรกไม่โดนครับนี่ครับก็จะเป็นหลุมนะครับผมทำไว้นะครับกระดักนี้เคยลงให้ FC ดูแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ครับวิธีการใส่ก็ไปดูในคลิปที่แล้วครับอันนี้ผมมาเก็บกระดักนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บออกเลยครับเนี่ยรอยมันเดินครับสายมันเดินเข้ามาอยู่นะครับเดี๋ยวตามมาดูคันที่สองเลยนะครับผมไปเก็บกับดักนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวตามไปดูคันที่สองเลยครับนะครับใบไม้มันเริ่มแห้งแล้วครับในป่านะครับสังเกตดูใบไม้นะครับเริ่มผลิใบแล้วครับเนี่ยใบไม้เริ่มจะแห้งนะครับวันนั้นผมเข้ามาต่อไก่ก็เจอหมาป่าไปตัวหนึ่งครับอยู่นี่นะครับอยู่เขาลูกนี้ครับเนี่ยรอยทางที่มันเดินนะอันนี้รอยผมเดินก็มีนะผมไม่ต้องตกใจครับว่าทำไมมันถึงอันนี้ขนาดนี้ครับเนี่ยครับรอยผมเหยียบใบไม้ไปนะครับก็ยังมีรอยสัตว์ให้เห็นนะครับรอยพวกตีนเก้งตีนกวางมันเข้ามาเดินอยู่ครับนี่ครับทางที่มันเดินคันนี้ดีดนะครับแต่ไม่โดนครับโอ้ยไม่รู้ว่าอะไรนะครับแต่ว่าบ่วงดีดนะครับนี่ครับบ่วงดีดนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับไม่รู้มันดีดเองหรือว่ายังไงครับนี่ครับคันของผมนะครับตัวนี้เป็นคันใหญ่เลยนะครับนี่ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการใส่กับดักตัวนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูกันแล้วครับสาธิตวิธีการใส่กับดักหมูป่านะครับพอล็อกไว้งี้เสร็จนะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับเนี่ยครับเราก็จะดึงคันมาครับเนี่ยครับคันที่ผมใช้นะครับคันใหญ่เลยครับคันนี้ครับไอ้ดักเก้งนะครับนี่ครับดึงลงมาอย่างเงี้ยผมปุ๊บลงมาอย่างนี้นะครับแล้วเราก็นี่ครับ
เอาสลักอ้อมแสงนอกนะครับเห็นไหมครับนี่ครับอ้อมจากข้างนอกมาเกาะไว้อีกอันหนึงนะครับผมเสร็จแล้วเราก็ทำการเอาไม้นะครับวางไว้ครับนะครับไม้ที่เราได้เตรียมมาครับวางไว้ เพื่อที่จะให้สัตว์เข้ามาเหยียบไม้ตัวนี้ครับนี่ครับนี่ครับใส่ไว้ให้เต็มเลยนะผมนี่ครับใส่ไว้ประมาณนี้นะผมนี้ให้ทำดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่ครับใส่ไว้แล้วก็เนี่ยบ่วงของเรานะครับนี่ครับบ่วงของเราครับทำมาใหญ่แล้วผมกะแบบว่าถ้าเข้ามาเหยียบนี่คือโดนเลยนะครับเนี่ยผมทำมาใหญ่เลยนะครับบ่วงเนี่ยบ่วงก็จะวางอยู่ประมาณนี้ครับวางให้เต็มบริเวณไม้ตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับเหมือนเดิมครับหลักการก็คือเอาขอนพาดไว้อย่างนี้ครับเพื่อให้มันถ้ามันเดินมาจากฝั่งนู้นครับมันจะเหยียบข้ามขอนแล้วมาเหยียบลงตรงไม้ของเราเนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับนี่ครับบ่วงให้มันเต็มบริเวณเลยครับอันนี้เราก็หาพวกใบไม้ครับนี่ครับมากบนี่ครับกบข้างๆนี่ครับกบไปเลยครับนี่ครับพวกใบไม้นี้ก็กบเลยครับผมนี่ครับกบเข้าไปพังๆนี่ครับผมนะครับกบไว้เนียนๆนะครับหาพวกใบไม้ข้างๆนะครับกบกับดักของเราไว้นะครับวิธีการเนี่ยพวกสลิงนี่ก็พังๆดีๆนะครับแล้วสลิงตัวบนครับที่มันจะยาวมาครับเราจะนี่ครับใช้เถาวัลย์ครับพันเลยครับใช้เถาวัลย์พันไปครับนะครับพันประมาณนี้ครับผมนี่ครับมันจะทำให้มันเนียนๆครับนี่ก็จะเป็นคันของเรานะครับพันไว้ประมาณนี้ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผมนี่ครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลามันเข้ามาเหยียบนะครับจะเป็นยังไงนะครับจะติดไหมครับนี่ครับถ้าเป็นพวกนี่ครับจะเป็นรอยทางมันนะครับมันจะเดินมาช่องนี้ครับนี่ครับมันจะเดินมาตามทางนี้พวกเก้งพวกกวางครับหรือว่าพวกหมูป่าก็โดนครับนี่ครับถ้าทำวงอย่างนี้ไม่รอดนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับเวลาเดินไปเหยียบนะครับนี่ครับปุ๊บปั๊บนี่ครับโอ้โหนะครับติดเลยครับนี่ครับดูความยาวของสลิงของเรานะครับแล้วก็คันที่ผมใช้นะครับติดไม่เหลือครับนี่ครับมันก็จะดิ้นอยู่งี้ครับถ้าเป็นพวกเก้งพวกกวางพวกฟานหรือว่าหมูป่านะครับไม่เหลือครับคันก็แข็งด้วยนะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับอ๋อลืมบอก FC อีกอย่างหนึ่งครับนี่ครับหลุมกับดักนะครับขุดเป็นหลุมครับนี่ครับไม่ต้องลึกมากครับผมประมาณสัก 3-4 นิ้วได้ครับเนี่ยครับขุดเป็นหลุมแล้วก็ตอกสลักซ้ายขวาครับแล้วก็มีไม้2 ตัวประมาณนี้ครับคลิปที่แล้วก็บอกเลยครับวันนี้ผมก็มาเก็บดักครับมันไม่โดนนะครับใส่มาหลายวันครับไม่โดนครับก็เลยเก็บออกไปดีกว่าครับนะครับคันของเรานะครับเนี่ยครับสลิงที่ใช้ก็ไม่แน่ใจครับว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับผมซื้อมาจากตลาดนะครับเนี่ยสลิงนี้ผมก็จะมาทำการเก็บกับดักแล้วนะครับเนี่ยครับตัวล็อกสลิงก็จะล็อกไว้กับต้นไม้ด้วยนะครับเนี่ยครับตัวเล็กตัวล็อกตัวเล็กนะครับเนี่ยครับก็จะมาใช้ครีมแกะออกนะครับเนี่ยครับแค่นี้ครับนี่ครับกับดักของเราติดเลยนะครับมาตรฐานครับผมแต่ว่าไม่มีสัตว์เข้ามาเหยียบนะครับแล้วตัวนี้สลักก็มัดต่างหากนะครับเนี่ยครับจะเป็นเชือกประมาณนี้ครับเนี่ยครับโอเคผมเดี๋ยวตามไปดูอีกนะครับนะครับเอฟซีครับวิธีดูหมายนะครับเนี่ยก็จะเป็นตามช่องเดินของมันนี้ครับผมนะครับจะเป็นช่องที่มันเดินครับเนี่ยตามที่ผมชี้นะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยคันครับหาคันใหญ่ๆเหมือนที่ผมทำเนี่ยคันนี้ครับเนี่ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ยคันนี้ครับคันที่ผมใช้อยู่นะครับเนี่ยวิธีการดูหมายแล้วก็คันที่ใช้ในการดักนะครับต้องใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยผมใช้คันประมาณนี้นะครับ
ความยาวสลิงก็ประมาณ4 เมตรนะครับผมนี่ครับตรงนี้ก็ใช้น็อตตัวเมียครับนี่ครับใส่แล้วก็ทุบค้อนทุบนะครับ2 อันครับกันพลาดนี่ครับสลิงของเรานะครับนี่ครับหลักนี่คันนี้ต้องหาใหญ่ๆหน่อยนะครับเวลาติดสัตว์จะได้อยู่นะครับนี่ครับคันของเราครับนี่ครับแบบมันเด้งได้ครับดีดได้ดีครับนี่ครับนี่ครับนี่ก็แกะไปแล้วครับแกะตรงนั้นแล้วนะครับนี่ครับก็มาเก็บกับดักเข้าวันนี้ครับไม่โดนครับเดี๋ยวหน้าฝนเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวผมจะมาดักหมูป่าตรงนี้ครับหน้าฝนทางที่มันเคยเดินยังไงมันก็เดินนะครับนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวหน้าฝนผมจะมาดักใหม่ครับนี่ครับเนี่ยเลือกคันที่มันแบบนี่ครับใหญ่ๆนะครับเกือบเท่าแขนนะครับกะว่าติดสัตว์แล้วอยู่นะผมนี่ครับตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มจะแห้งแล้วครับใบไม้เริ่มจะแห้งแล้วพวกกระรอกพวกสัตว์ป่าน่าจะไปตรงที่มันชุ่มๆหน่อยครับแต่ว่าตรงนี้มันนี่ครับเริ่มจะแห้งใบไม้ก็ร่วงเยอะแล้วครับเดี๋ยวหน้าฝนมาเจอกันใหม่ครับหน้าฝนเนี่ยผมจะพามาดูนะครับพวกรอยเก้งรอยกวางรอยหมูป่านี่ครับกระทิงก็มีนะครับนี่ครับก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกด Subscribe ให้มันถึง 2,000 วิวนะครับผมโอเคครับก็ขอบคุณมากครับผม